recap กันนะครับผม For the fans English subtitle will come on Monday โอเคมา recap กันมาเป็นไงบ้างพี่ว่านะสำหรับพี่ซีรีส์เรื่องนี้จะบอกว่ามันเป็นตัวท็อปของปี2021แล้วกันเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันใจจริงอ่ะพี่แต่ว่าต้องจัดหมวดให้เขานะคือมันต้องอยู่ในหมวดแบบหมวดอะไรดีล่ะโรแมนติกคอมเมดี้อะว่ามันต้องมีหมวดแบบหมวดโรแมนติกคอมเมดี้ในเด็กมหาลัยอะว่าเขาตัวท็อปสุดแล้วตอนนี้ในปี2021พี่รู้สึกว่ามันเนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนแต่มันเล่าแล้วมันแบบมันสนุกแล้วมันก็ดูสมจริงนักแสดงดีบทเข้มข้นแล้วก็นักแสดงที่อยู่ในเป็นตัวประกอบเองก็เล่นได้ถึงมีบทบาทแล้วมันก็ทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อมอ่ะเอาคำว่าน่าจะเป็นเรื่องที่กลมกล่อมมากเลยอ่ะคือคำว่าตอนแรกแฮมมาคิดในทวิตเตอร์ว่าเรื่องเนี้ยแฮมดูมา11 ตอนแล้วแฮมยกให้เลยว่าเป็นเรื่องที่น่าจะดีที่สุดเลยในหมวดของโรแมนติกคอมเมดี้ใสๆวัยรุ่นมหาลัยอะไรเงี้ยนะแล้วจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ดีที่สุดไปเลยแล้วพอคิดว่าเดี๋ยวดูอีพีนี้จบเนี่ยเดี๋ยวจะบวกเพิ่มหรือลดออกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโอเคก็ยังดูจบก็ยังบวกให้เพิ่มนะรู้สึกว่าเขาเป็นสำหรับแฮมรู้สึกว่าเขาหาทางลงได้ดีมากๆเลยนะตอนแรกเขาพยายามจะคิดอยู่ว่าเขาจะลงแบบไหนว่าให้มันดราม่าก็ได้จะลงแบบให้มันแต่พอสุดท้ายเขาลงแบบนี้มันก็เป็นกลายเป็นแบบโทนน่ารักทั้งเรื่องอ่ะมันไม่มีความจริงๆอ่ะสำหรับแฮมนะดราม่าที่เจอมาตลอดสำหรับแฮมคือเบานะคือบางคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันแบบโหหนักนะแต่สำหรับเราดูซีรีส์วายหรือดูซีรีส์อะไรเยอะๆมารู้สึกว่าสำหรับนี้คือเบามันมีมูลเหตุนะแต่ไม่ได้ขยี้ขนาดนั้นใช่คือเราอะคิดเอาแค่ในหัวพวกเราคิดพวกเราคิดภาพที่มันใหญ่กว่าแบบนี้มากอะเจ็บปวดกว่านี้เยอะใช่จบดราม่ากว่านี้เยอะแต่ที่เราเจอคือมันเหมือนกับเราหวังไปแล้วไงว่าเราจะเจอดราม่าที่ใหญ่มากพอเราเจอดราม่าที่เบามากมันเหมือนกับเหมือนใจฉันแบบโหแบบไม่ได้เตรียมพร้อมจะเจอดราม่าเบาขนาดนี้มันเลยเหมือนกับทุกอย่างมันดูเบาสำหรับพวกเราไปเลยรู้สึกว่าสำหรับแฮมมันคือแฮมว่าเป็นซีรีส์วัยรุ่นใสแล้วก็มีความโรแมนติกคอมเมดี้สูงมากๆแล้วก็มีฉากหวานเยอะมากเลยอ่ะรู้สึกว่าถือว่าสำหรับเราเรื่องนี้ไม่ได้ดราม่าหนักมากแล้วเขารู้สึกว่าเขาหาทางลงได้อบอุ่นมากๆเลยแล้วพี่ว่าอย่างที่บอกเสน่ห์ของเรื่องนี้นะคือคู่หลักอ่ะรักกันเร็วแล้วก็รักกันแบบไม่อั้นอ่ะปล่อยเต็มปล่อยตลอดทุก EP มีหมดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเรื่องที่พี่ออฟกักของอ่ะเหมือนกับอะไรที่มันไม่เคยทำมาอัดกันไว้ก็คือมาลงกันในเรื่องนี้หมดเลยอ่ะเพราะปกติเขาจะไม่ได้ปล่อยความหวานเทราเทเสียขนาดนี้แต่นี่คือแบบโหปล่อยแบบสุดติ่งมากแต่ถ้าเกิดสมมตินะพอเรื่องมันเป็นแบบรักกันช้ามันก็จะไม่สนุกแหละเพราะมันก็จะไม่รู้ว่าจะรับมือกับคอนฟลิกต์ครอบครัวยังไงแต่พอมันรักกันเร็วคราวนี้ก็ต้องมาแก้ปัญหาด้วยกันพี่ว่ามันต้องเล่าแบบนี้แหละซึ่งพี่ว่ามันลงตัวแล้วชอบวิธีการออกของเขาคือเขาไม่ต้องเราคิดว่าเขาต้องมาเรื่องครอบครัวเนาะแต่เรามันเหมือนที่เราคิดหลายๆอย่างนะจริงๆแล้วคือเรื่องอันที่เราก็มองว่าเรื่องพวกนี้ต้องใช้เวลามันไม่ได้อยู่ดีวันนี้จะไปเอาแบบสิ่งที่เราต้องการได้ความรู้สึกมันไม่สามารถเปลี่ยนได้แบบหน้ามือหลังมือใช่แล้วเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์เรื่องการใช้เวลา2คือเราบอกว่าความรักของพวกเขาถ้าจะอยู่กันไปต่อมันอาจจะต้องจับมือกันนะมันจะแยกกันไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเขาก็จะจับมือกันแต่จับมือกันแบบhiddenแต่ official คือแบบว่าฉันเลิกกันต่อหน้าคนอื่นจริงๆเขาก็จะจับมือกันอยู่นี่เขาบอกมันก็เป็นเหมือนที่เราคิดแล้วเราบอกอย่างที่3คือถ้าเขาทิ้งบทพ่อแม่ไปมันจะเสียของมากเพราะพ่อแม่เขาปูไว้ดีหนักนะปูไว้หนักแล้วไงแล้วเขาไม่ได้ทิ้งคือตอนจบเขาก็ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่ไปเลยแล้วยังใส่คือเขาใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีแล้วทำให้เราเห็นว่าพ่อแม่เขาเริ่มเข้าใจแล้วคือเขาจูนดาวความระหองระแหกปัญหาให้มันลดลงไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่มันก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไม่ได้แหละใช่คือมันยังมีปัญหาพ่อแม่อยู่แต่ทำรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะทำให้หนังมันจบแบบแฮปปี้โดยการที่เขาไม่ต้องใส่เรื่องพ่อแม่มาเป็น1 พาร์ทแต่เขาใส่เรื่องพ่อแม่แค่แซมมาแบบไม่กี่นาทีไม่ต้องเยอะไงแต่เราสามารถเข้าใจได้เลยว่าเฮ้ยนี่ไงเวลาที่มันผ่านมาแล้ว4 ปีพ่อแม่รู้ตลอดแกโกหกฉันไม่ได้หรอกแล้วมันเหมือนกับเขาจะโกหกพ่อแม่ได้ในความรู้สึกเขาคือโกหกพ่อแม่อยู่แต่จริงๆพ่อแม่ได้ยินเสียงเขารู้ตลอดที่พวกแกอยู่ด้วยกันมาตลอดแกแอบฆ่ากันไปพ่อแม่รับรู้มาตลอดเลยแต่มันอยู่ในช่วงของการที่พ่อแม่ค่อยๆทำใจค่อยๆรับรู้ค่อยๆเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็ไม่ทิ้งตรงนั้นไปแล้วเขาให้เราเข้าใจพ่อแม่แค่สั้นๆเองแค่ 2-3 ฉากแรกคือพ่อแม่เริ่มเบากันแล้วรถอยู่หน้าบ้าน
แม่ก็เริ่มแบบก็มีคนยอมแหละมีคนยอมแล้วคนที่รู้สึกผิดก่อนก็เป็นคนที่ยอมก่อนก็คือพ่อแล้วก็มาต่อที่ฉากที่เอาไปรษณีย์ที่มันผิดบ้านมาไว้หน้าบ้านอีกมันก็คือเหมือนกับแล้วแม่แล้วก็ให้แม่ได้เห็นว่าบ้านนั้นเขาก็แบบเขาก็ปรับตัวแล้วให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาตัดแค่ซีน2ซีนคือพ่อแม่ฝั่งทั้ง2บ้านก็แอบได้ยินลูกอยู่ข้างบนอยู่แล้วว่าไอ้คนนี้ก็ต้องข้ามบ้านไปแล้วก็อีกคนนี้ก็ข้ามบ้านมาก็ยอมให้ทั้ง2คนเข้ามาเจอกันได้และอย่างนึงเหมือนที่เราบอกไปว่าพ่อแม่เขามีภรรยามีสามีของตัวเองเขาเดี๋ยวสุดท้ายเขาต้องคุยกันในครอบครัวเขามีคนที่ปรึกษาปรับทุกข์แล้วก็เกิดความเข้าใจค่อยๆแก้ปัญหาไปพ่อพัดก็คุยกับแม่ก็เป็นคนคอยแบบเยียวยาว่าเบากับลูกหน่อยแล้วแค่ว่าเขาแต่เขาไม่ได้ติดเรื่องรักเพศเดียวกันเลยนะเพราะว่าพาก็รักอิงคำว่ารู้สึกว่าเรื่องมันไม่ต้องอธิบายเยอะว่าสุดท้ายพ่อแม่ต้องมามีปัญหากับความรักเพศเดียวกันหรือเปล่าเราเคยมองว่าพ่อพัดจะเป็นคนที่แบบต้องไม่ชอบเพศเดียวกันแน่ๆเลยแต่ก็คือเขาก็ให้เป็นก็ถือว่าพ่อที่สมัยใหม่นะก็ถือว่าเขายังยอมอะไรแบบนี้นะรู้สึกว่าเขาก็ไปในทางออกตัวละครได้ดีโดยที่โดยที่ให้เห็นชัดๆเลยว่าเขาไม่ต้องพูดเยอะแต่แค่เอาอิงกับพามานั่งในบ้านจบเลยอธิบายได้ดีเลยว่าพ่อแม่รับการเพศเดียวกันแล้วทีนี้เหลือแค่พ่อพัดจะรับตัวปลาได้หรือเปล่าแล้วปลาก็ซื้อของฝากมาให้พ่อรู้แหละว่าของฝากมันจะปลาอยู่แล้วจังหวะนี้นะซิทคอมมากคนนึงเดินเข้าบ้านอีกคนนึงมาพร้อมกันแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์มีของฝากจากเพื่อนจากต่างประเทศมันรู้อยู่แล้วแล้วคือแค่พ่อแค่จะกระดกเล่าไปรู้สึกว่าการกระดกเล่าคือการยอมรับก็เป็นการง่ายๆแหละก็คืออ่อนลงแล้วตอนที่ลูกกระโดดข้ามไปบ้านนั้นก็ได้ยินแต่แม่ก็แบบน่าเรื่องของลูกๆเขาแล้วเรื่องของเด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ยพ่อก็โอเคอ่อนอีกฝั่งนี้พ่อแม่ได้ยินชอบที่น่ารักมากเลยที่พอแม่ปุ๊บได้ยินปุ๊บแล้วก็พ่อก็เข้าไปนอนแบบพ่อไปเคลียร์คอแม่รู้สึกว่าคือมันไม่ต้องพูดไงก็คือรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณรับได้เราก็แฮปปี้จบอะไรเงี้ยดูละครว่าครอบครัวนะถ้าเรามองคนในครอบครัวเป็นหลักแล้วมองว่ามันคือความสุขร่วมกันของคนในครอบครัวพี่ว่าต่อให้มันเป็นความผิดที่ร้ายแรงในวันแรกนะแต่วันถัดๆไปมันก็จะค่อยๆเบาบางลงแล้วก็ยอมรับแล้วให้อภัยกันได้ต้องอยากชมเลยนะชมรู้สึกว่าเขาใช้เวลาทุกวินาทีในแต่ละ EP เนี่ย EP จบได้ดีมากรู้สึกว่านึกว่าเขาจะลากอะไรที่มันเป็นดราม่าของพ่อแม่ไปเป็นพาร์ทๆอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาให้เราแบบว่าไม่มีความหวานคุยมาแถลงข่าวว่าเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้โอเคแม่รักลูกปล่อยให้ลูกไปใช้ชีวิตอะไรมันก็มันดูฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นใช้น้อยๆเบาๆแต่ทุกฉากที่ใส่เข้ามามีความหมายแล้วคนดูแล้วเข้าใจรู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้พื้นที่แต่ละจุดได้ดีแล้วมันก็มันลบคำนี้ไปด้วยคือคนชอบบอกว่าตอนจบล่าดราม่ายาวมีหวานให้ฉันนิดเดียวนี่คือพี่ออฟแก้ใหม่แล้วทำให้รู้สึกว่าเนี่ยไม่ดราม่ายาวนะดราม่ามาแบบเบาๆแล้วมีแก้ปมให้เสร็จจบแล้วแกก็เอาความหวานไปเลยห้ามบ่นดูแหละห้ามบ่นคือเอาความหวานไปเต็มๆอย่าบอกว่าไม่หวานนะแล้วก็แก้ดราม่าให้หมดแล้วก็คลายปมทุกปมด้วยคือคลายให้หมดแล้วไวกับกรก็คลายเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันทำกิจการด้วยกันคือแบบเฮ้ยมันแบบเขาใช้พื้นที่ในแต่ละใน EP นี้ได้ดีมากครับผมไม่เสียตรงไหนเลยแล้วสำหรับคู่หลักนะพี่เรียนรู้จากตัวละคร2ตัวนี้ได้คือเหมือนเขาพูดว่าเหมือนแบบเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ว่าให้เขารู้สึกยังไงเหมือนกันคนอื่นก็เปลี่ยนความรู้สึกของเราไม่ได้แต่สำหรับพี่รีเฟกตัวเองว่าอะไรป่ะจริงๆแล้วคนเรามันยอมรับได้นะว่าสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่เราต้องเจอมันคือกับอะไรแต่เราไม่จำเป็นต้องยอมแพ้มันนะเราก็จะต้องหาวิธีรับมืออาจจะไม่ใช่วิธีเดิมที่เราเคยทำแต่เราก็ต้องปรับตัวแล้วอยู่กับมันให้ได้แต่ชอบนะชอบเลยไหมชอบอย่างนึงคือไอ้ EP ก่อนๆมันจะมีความแบบป้งของการไม่คอนทินิวนะแต่ว่าอันนี้ก็มีความที่เขาทำการบ้านเยอะนะการที่ใช้4ปีเนี่ยว่า4ปีก็คือต้องบอกก่อนไม่รู้อินเตอร์แฟร์รู้เปล่าคือเมืองไทยเนี่ยคณะสถาปัตย์เนี่ยเรียนกัน5ปีเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาต้องฟ้าไป4ปีเพื่อจะให้มันทำงานมา1ปีแล้วพอเขาอยู่ปี2ใช่ไหมแล้วก็เล่าไปข้าม4ปีก็กลายเป็น6ปี6ปีก็คือเท่ากับปราณจบไปแล้ว1ปีไปทำงานแล้วอย่างเงี้ยแต่พัดจบไปแล้ว2ปีมันก็แบบมันเป็นการที่เล่ามันก็ make sense ก็เล่าที่ make sense อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกแบบแรกพี่รู้สึกไงปะชิบหายแล้วปานโดนส่งไปเรียนเมืองนอกเหรอ แบบแรกไปทำงานก็แฮมว่าไอ้บทตรงที่ไปสิงคโปร์ก็นึกถึงน้องชื่อน้องปลื้มพงษ์ที่เป็นเขาอยู่ GMMTV แฮมรู้สึกว่าเขาก็แบบเป็นเด็กสถาปัตย์จุฬาเหมือนกันเสร็จแล้วก็คือพอเรียนจบเขาเริ่มดังกันด้วยนะมีชื่อเสียงแล้วก็เริ่มมีงานเล่นดังปูคิสอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็
ผันตัวไปอยู่ที่สิงคโปร์เขาไม่ได้รับงานที่สิงคโปร์ที่นู่นเลยรู้สึกมีความคาแรคเตอร์คล้ายๆกับตัวปราณมากอาจจะได้ไอเดียทีมงานจะได้ไอเดียมาจากเรื่องของนี้ไงวางพล็อตให้มันดูแบบมันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงจริงว่าเป็นไปได้ที่คนจะไปทำงานที่สิงคโปร์นึกถึงน้องคนนั้นเลยแต่มันก็จะมีบางมุกนะที่ว่าคนต่างชาติจะไม่เข้าใจเช่นแบบพวก easy pass อ่ะ easy pass นี่คือโทเวนะก็คือเหมือนกับแบบทางด่วน express ก็คือไอ้ที่วันที่ว่าข้ามเนี่ยก็คือทางด่วนนะเหมือน you get very special แบบ pass อ่ะ only you can get อ่ะeasy pass มันคือ easy pass มันคือเหมือนกับบัตรแตะในการเข้าทางด่วนของเมืองไทยโดยไม่ต้องแบบว่าจอดรอจ่ายเงินอะไรเงี้ยคือแต่ปุ๊บแล้วเป็น lifetime ด้วยนะที่ปลานให้อ่ะที่ปลานให้เป็น lifetime คือใช้ได้ตลอดชีวิตไม่ต้องเติมเงินเขาก็เก็บดีเทลอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนะว่าเขาเก็บครบดีชอบแต่คำว่าคิสถึงเนี่ยฉันว่าต้องอธิบายกันนานเลยอ่ะมุกนี้ใช่ไหมคือไอ้มุกตอนใกล้ๆจบที่เหมือนเขาหอมกันนะร้องเพลงได้ยินเพลงไหมคิดแต่ไม่ถึงเนาะคิดแต่ไม่ถึงแต่ของเขาใช้คำว่าคิดกับคิสเนาะคิดในที่ว่าติ้งเนี่ยแล้วก็มาเล่นกับคำว่าคิสที่ว่าจูบอะไรเงี้ยก็น่ารักดีแค่ว่ามุกนี้ต้องมีคนไม่รู้ใครคิดอ่ะฉันว่าต้องมีคนคิดให้อ่ะมันแบบเป็นมุกที่น่ารักแล้วก็เพราะมันซ้อนนะมันเหมือนได้ยินเพลงไหมร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบนี้ใช่เล่นซ้อนอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยจะชอบของเขาความที่เหมือนกับเป็นแบบหนังอินเดียช็อตสุดท้ายเป็นลองช็อตวิ่งตามปะเอากล้องวิ่งตามปะไม่ได้ไปในบ้านก็คือสุดท้ายแล้วก็จะบรรเลงรักให้ทั่วบ้านเลยแล้วก็จบกันที่ห้องครัวจ้ะอันนี้เหมือนความอัดอั้นพี่ออมเนาะเหมือนกับพี่ออมจะทำอย่างนี้เหรอไล่กลับแล้วก็ถอดเสื้อเหวี่ยงจ้าพี่ออมเป็นคนอย่างนี้เหรอแล้วจริงๆอ่ะพอดูไปดูมาซีนสุดท้ายนั้นบอกโพยนะว่า2คนนี้โพแบบสลับไปสลับมาได้สามารถเป็น passive กับ active ได้คือคำที่เหมือนกับที่ตัวพัดบอกว่าทำให้ฉันแบบร้องขอชีวิตเนี่ยมันก็เป็นได้หลายอย่างนะคือจะร้องแบบว่าร้องแบบไหนร้องเป็นแบบ passive หรือร้องแบบ active feel good หรือว่า hurt ก็ไม่รู้คือแบบก็ทำให้ความกำกวมของตัวละครมันได้อะไรเงี้ยตรงนี้เขาก็น่ารักดีแต่ว่าครบ EP นี้คำว่าครบถ้วนเลยเสน่ห์ต่างๆก็คำว่าครบอิงพาก็แฮปปี้ของเขาตัวละครหลักหลายๆตัวก็มีความแฮปปี้ครบของตัวเองแต่แอบคาดหวังลึกๆนะอยากให้คู่เนี่ยกลับมาเล่นอีกสักเรื่องไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าไปถึงโอมณนนท์ใช่ไหมใช่โอมณนนท์อ่ะเห็นว่าเขาไม่ต้องคาดหวังหรอกเขาเรื่องนี้แหละแบบอยากมีอีกฉันว่าต้องมีอีกแต่คงต้องรออีกสักพักนึงถ้าจะมีใช่แต่คิดว่าทำต่อได้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะดราม่าไม่ต้องเยอะใช่ไหมแต่เขายังเล่าเรื่องพ่อกับแม่ต่อได้นิดๆหน่อยๆได้อีกเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นการเข้าบ้านแบบถูกทางที่ไม่ใช่โทเวหรืออาจจะต้องฝ่าฟันอีก1 ปีแล้วกลับมาอยู่เมืองไทยด้วยกันแล้วใช้ชีวิตยังไงเขาอาจจะเล่าได้อีกว่าแบบเหมือนกับว่า1 ปี after เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะไรเพราะการเป็นแฟนสมัยเรียนกับการมี long distance relationship และการกลับมาอยู่และใช้ชีวิตร่วมกันบางทีมันอาจจะมีอะไรที่ต้องปรับตัวกันมันไม่ใช่เรื่องความรักแล้วแต่เป็นการปรับตัวเรื่องอื่นๆหรือเปล่าจะบินไปหนูที่สิงคโปร์รอโควิดหายกันแล้วบินไปที่สิงคโปร์ไม่แน่นะใกล้ๆแค่นี้เองตั๋วก็ไม่แพงแล้วเกิดเหตุการณ์ที่สิงคโปร์มีหนุ่มฝรั่งมาจีบแล้วหาใครดีอ่ะหึงหวงเงี้ยหรอลุกอิชิกาวะแบบหึงหวงงานตามไปเวียนไปวีนนี่เธอเป็นแฟนฉันเธอจะมาทำอย่างนี้ฉันไม่ได้นะกลับเมืองไทยเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยเอาคนต่างชาติสักคนนึงลุกอิชิคาวะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่เป็นไปได้นะเพราะความรักมันต้องมีสีสันถูกป่ะมันอาจจะมีบ้างที่เราแบบอาจจะไม่ได้อาจจะจริงๆรักอยู่แต่แค่แบบว่าไอ้คนที่เขาเป็นจีบอย่างเงี้ยมีความหึงแล้วก็ใส่ได้เป็นการแสดงออกความรักอย่างนึงแล้วก็กลับมาถึงบ้านกรุงเทพก็จะเข้าบ้านพ่อแม่ก็ทำได้ต่ออีกอะไรเงี้ยทำได้หลายอย่างคาดหวังละทำได้โอเคแล้วก็เรื่องเพลงประกอบนี้ก็ต้องชมเพราะว่าเพลงประกอบทำงานเยอะมากเพราะด้วยความที่ตัวละครเป็นตัวละครที่ร้องเพลงก็เอาเพลงประกอบมาใช้ได้เยอะหลังๆพี่ว่านะซีรีส์มันไม่ใช่แค่ซีรีส์แล้วซีรีส์มันต้องมาเป็นครบองค์แบบมีทั้งดนตรีมีทั้งฉากที่คิดมาอย่างดีมีทั้งการวางเรื่องทุกยังไงให้มันน่าสนใจนักแสดงอะไรและแฮมชอบที่ว่าเขาเขียนบทเรื่องนี้ออกมาดูรู้เลยนะว่าเขาเขียนบทเนี่ย drive ด้วยพื้นฐานของนักแสดงคือเหมือนคำว่าเขาเอาใส่ละเอียดของความเก่งเขาเหมือนกับแบ็คกราวด์นักแสดงเป็นยังไงเขาก็เอาความตรงนั้นมาใส่ในตัวละเอียดของตัวละครด้วยแบบโอมเด่นดนตรีเป็นกับมาใส่ระนาดใช่ไหมมีพื้นฐานดนตรีให้มาตีกลองคืออารมณ์แบบคือเขามีอะไรแบบนี้คือใส่ลงไปในการที่ปูแบ็คกราวด์ตัวละครเขาเอามาทำเป็นการบ้านหมดเลยตรงนี้ทำมาได้ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องพูดเลยว่า
ก็ยังยอมรับว่าถ้าดูมาตลอด12 EP จนจบเนี่ยก็ไม่น่าจะมีคนไหนใน GMMTV ที่เล่นเป็นโอมณนนท์ได้แบบเรื่องเนี้ยแล้วไม่มีเลยที่จะเข้ามาบทนี้คิดในหัวคิดยังไงก็ไม่คิดให้ตายก็ไม่เจอรู้สึกว่าต้องเป็นเขาจริงๆ2 คนเป็นปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรงมากดีมากแล้วเขาเล่นได้เป็นตัวเขามากๆเลยอ่ะคือไม่ลืมความเป็นตัวละครไปแล้วอ่ะคิดว่าเป็นตัวเขาไปแล้วอ่ะมันแล้วตอนเขาหอมกันนะทุกครั้งที่เขาหอมมันไม่มีความรู้สึกขัดเขินเลยอ่ะมันรู้สึกแบบกูหมั่นเคี้ยวมึงกูอยากหอมกูรักมึงอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์ซีนเลิฟซีนโรแมนติกต่างๆได้แบบธรรมชาติอ่ะคือคำว่าความธรรมชาติไม่ได้เกิดจากแค่บทนะคือบทอ่ะมันก็ธรรมชาติของมันส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งคือนักแสดงมันต้องธรรมชาติมากๆฟิลมันต้องได้ต้องเชื่อในสิ่งที่เขากำลังจะทำแหละถ้าแสดงมันดูฝืนๆน่ะให้บทมันเขียนมาดียังไงมันก็จะเป็นการแสดงที่ดูฝืนน่ะเหมือนท่องมาพูดให้ฟังอ่ะแต่การแสดงเขาแบบไปเต็มมากยิ่งพวกฉากที่มันยากๆพวกฉากจูบฉากหอมแก้มใกล้ปากถ้ามันไม่มีความอมยิ้มเล็กๆน้อยๆไม่มีความแบบเล่นทีจริงมันไม่ได้อ่ะนี่หรือเขารู้สึกจริงๆวะก็แล้วอินไงเวลาเล่นแล้วมันอินไงไม่รู้เลยต้องไปดูนะจ๊ะว่าเขาอินจริงหรือเปล่าเอาจริงนะน้ำอ่ะเวลามันอยู่ในที่ที่มันเย็นมันก็แข็งได้มันอยู่ในที่ร้อนมันก็ระเหยไปเป็นไอน้ำได้จะไปรู้ได้ไงคนเรามันอาจจะเปลี่ยนเหมือนน้ำก็ได้ฉันกลัวคืออะไรฉันกลัวคือ2คนเนี้ยชอบติดตัวคาแรคเตอร์และออกจากคาแรคเตอร์ไม่ได้ไปอินในชีวิตจริงฉันกลัวจะอินในชีวิตจริงเพราะตอนถอดไม่ออกไงใช่เพราะตอนที่เขาเล่น Blacklist เนี่ย2คนเขาก็ถอดองค์ออกไม่ออกแล้วกลายว่าตอนที่เขามาทำเล่นไอ้ Bad Buddy เนี่ยกว่าเขาจะเอาองค์ Blacklist ออกมาเพื่อให้ตัวเองมาเล่นด้วยกันได้ก็ต้องใช้เวลาอีกเรื่องนี้ก็อีกสักพักอ่ะเพราะถ้าติดกันขนาดนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันและจะบอกนะช่วงเนี้ยรับงานคู่บ่อยมากเจอเกือบทุกวันน่ะเจอกันน่ะฉันว่าน้องก็เอาองค์ไม่ออกเหมือนกันฉันว่าเราอาจจะเห็นลุคของนันนนท์น่ะมีความหวานน่ารักปีเป็นปีคือเขาน่าติดลุคเนี่ยไปอีกสักพักนึงอ่ะลุคที่มันมีความหวานนุ่มนิ่มน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคงเห็นกันอีกสักพักอะไรอย่างเงี้ยส่วนโอมก็จะมีความแบบเนี้ยขี้อ้อนน่ารักแบบเนี้ยไปอีกสักพักนึงอ่ะชัวร์แต่เขา2คนจะคู่กันหรือเปล่าเนี่ย I don't know นะไม่มีความเห็นไม่แต่เอาเป็นว่า IDK เอาเท่าที่เห็นฉันก็มีความสุขแล้วอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะถ้ามีความสุขเห็นเขามีอยู่ด้วยกันก็มีความสุขละกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแฟนๆนะฮะโอเคว่าเรื่องนี้ขึ้นหิ้งฉันยกให้เลยนะสำหรับแฮมว่าได้เป็นผลงานหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดของพี่ออฟนะแฮมว่าผลงานพี่ออฟดีหมดแหละแต่แฮมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสำหรับที่แฮมว่าพี่ออฟอะลงตัวสุดแล้วสมบูรณ์สุดมันเหมือนเขาได้ใส่ของอะไรที่เขาอยากใส่ได้เต็มที่เกือบหมดเลยอะแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่คนรอบข้างที่ไม่ได้เป็นคนสาววายนะก็ดูกันเยอะมากแล้วก็มาเล่าให้ฟังโอ้ยไปดูมาแล้วค่ะพี่มันเป็นอย่างที่พี่พูดจริงๆหนูชอบดูแล้วหนูดูรวดเดียวหมดเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนมากแล้วเราอะตอนที่เราไปพักร้อนมาเราก็คุยกับพ่อกับแม่นะว่าแบบว่าถ้าสมมติตัวละครมันเป็นแบบเนี้ยพ่อแม่เกลียดกันแบบเนี้ยคิดว่าเขาจะกลับมาคุยกันได้ไหมพ่อแม่บอกว่าก็น่าจะได้นะเพราะสุดท้ายเหมือนกับมันก็คือเขาก็ต้องใช้เวลาแหละแต่เขาคิดว่ามันก็น่าจะได้ให้รู้สึกว่าในขณะที่พ่อแม่หัวเก่าๆหรือพ่อแม่ที่โบราณน่ะคำว่าเขายังมีความคิดว่ามันจะเป็นไปได้เพราะว่าสุดท้ายงั้นพ่อแม่ในรุ่นที่แบบอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคมันก็น่าจะโอเคเป็นเรื่องเล็กที่มันจะปรับตัวได้เป็นเรื่องแบบนั้นแต่เราใช้เวลารู้สึกว่าเขาก็ถือว่าทำการบ้านกับบทหลายๆบทได้ดีเพราะมากๆเลยอย่างเงี้ยไม่ทิ้งเลยโอเคครับถือว่าสำหรับแฮมเอาไปเลยจ้ะขึ้นหิ้งเรื่องนี้ใจหายก็คงต้องไปดูซ้ำเอาแล้วก็สำหรับเรื่องนี้ครับว่าใครที่บอกว่าไม่มีฉากหวานนี่ภาพพูดแล้วนะนี่ทำรู้สึกว่า1-12นี่ไม่มีอันไหนแบบหวานเยอะมากไม่มีเบาอย่างนี้ไม่มีเบาอะไรที่บอกว่าดราม่าจะหนักนี่น้อยไปเลยอ่ะอีนิทานพันดาวนี่นิ่งกว่านี้อีกอ่ะไอ้ที่เบาดราม่าน้อยไปเลยอ่ะเพราะตอนเขาอยู่กัน2คนนะทะเลาะกันน้อยมากเลยนะจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะดูแลเอาใจใส่แต่อาจจะแสดงออกแบบแข็งๆนะแบบไม่รักมึงหรอกกูไม่ห่วงมึงหรอกแต่จริงๆแล้วในใจเขามีความรู้สึกให้กันตลอดเวลาจริงเข้าใจว่าทำไมพี่ออฟถึงต้องบอกว่าบทอันนี้เป็นแค่ของ2คนนี้เท่านั้นคือฉันหาคนอื่นในหัวไม่ได้แล้วคือมันเป็น2คนนี้และการที่พี่จะเอานักแสดงเก่ามาโดยไม่ปั้นนักแสดงใหม่แสดงว่าพี่ต้องมันต้องเป็นของคนนี้จริงๆมีความเฉพาะใช่แล้วนักแสดงใหม่จะมาปั้นแบบนี้ก็ยากคือบทมันมีความซับซ้อนนะไม่ได้บทง่ายนะบทมันยากนะเพราะบทมันมีความเป็นมันมีเด็กมีปมอ่ะมันเป็นเด็กที่ตัวละครมีปมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คนทั่วไปเด็กๆใหม่จะมาปูแล้วก็เล่นลึกๆแบบนี้ได้มันก็ต้องเป็นเด็กเก่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคัดแบบเด็กถูกและอย่างนึงคือรู้สึกว่าตัวพี่ออฟเองอ่ะเขาน่าจะ
แฮมว่าตอนแรกคิดว่าเขาจะทำเรื่องนี้เพราะอะไรปกติเขาจะแบบมีโกใช่ไหมอเจนดาเหมือนกับมีพันดาวต้องการจะไปสื่อเหมือนกับความรักเป็นสายอาชีพอะไรเงี้ยแฮมว่าก็ทำไมอยู่กับมาทำวัยรุ่นอีกพอเราเห็นแบบนี้มันมีเรื่องให้เขาเล่าเยอะมันมีความหวานที่เขาอยากจะแบบปล่อยมันออกมาแต่เขาไม่เคยทำกับเรื่องไหนมันมีอีกหลายๆอย่างที่เขาอยากทำอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เห็นแล้วแหละว่ามันมีอเจนดาของมันอยู่ในการจะโชว์เรื่องครอบครัวเป็นแบบไหนแล้วสุดท้ายเรื่องเนี้ยเราโจทย์ที่เราเคยบอกว่าสุดท้ายไม่จะสอนอะไรเราแถมว่าสุดท้ายมันไม่ได้สอนพ่อแม่นะมันสอนว่าตัวละครเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยหรือคนที่เจอเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้าคุณรักกันมั่นคงคุณรักกันแน่วแน่คุณควรจะไปต่อยังไงใช่และแฮมรู้สึกมันก็บอกด้วยว่าที่เราบอกกันว่าตัวละครของตัวปราณน่ะมันรักแม่มากสุดท้ายมันก็ต้องเลือกแม่อยู่แล้วอะแต่แฮมชอบที่ปราณน่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคือเราก็คิดอยู่แล้วว่าปราณมันต้องเลือกทั้งแม่แล้วก็เลือกทั้งแฟนแต่มันจะบาลานซ์สองอย่างเนี้ยในเวลานี้ยังไงความรู้สึกตอนแต่มันก็ใจตัวละครก็ฉีกไปเลยว่าโอเคกูไม่บาลานซ์แต่กูก็คือโกหกคือเรื่องที่กูจะไม่บอกความจริงละกันจริงๆอ่ะพี่ว่าใช้คำว่ากาลเทศะก็ถูกนะรู้ว่าเวลาไหนต้องทำอะไรถึงตอนไหนต้องทำอะไรก็คือเหมือนกับจริงมันคือการไว้ไลน์นะมันคือการที่ทำให้พ่อแม่สบายใจแล้วกันแล้วเดี๋ยวฉันก็คบกันซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่แฮมว่าเกย์หลายๆคนหรือคนที่ผู้ชายรักชายหลายๆคนหรือหญิงรักหญิงไงทำกันอยู่ในปัจจุบันนะคือบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่อยากบอกพ่อแม่เรื่องความสัมพันธ์ของเราก็ไว้ไลน์เขาไปแล้วก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรเป็นแค่เพื่อนกันอะไรเงี้ยแฮมว่าลึกๆพ่อแม่เขาก็รู้แต่แฮมรู้สึกว่ามันก็ให้พ่อแม่เขาได้ค่อยๆเข้าใจเองและถึงเวลาเมื่อไหร่ที่บอกอยากจะบอกพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมเพราะจริงๆตอนเนี้ย officially ตัวพัดกับปลายก็ยังไม่ได้บอกพ่อแม่แต่มันคือการที่พ่อแม่เขารู้ด้วยตัวเขาเองนะก็รู้แต่ไม่พูดถึงเพราะสมัยพี่ตอนนั้นน่ะพี่เป็นลักษณะที่พ่อแม่เข้าใจยอมรับได้ว่าพี่เป็นอะไรแต่ความสัมพันธ์ที่พี่มีพี่ไม่ค่อยเล่าให้เขาฟังนะแต่เขาก็เห็นแล้วว่าพี่สนิทกับคนนี้นะแต่พี่รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะเล่ามากเกินไปเป็นอินโฟเมชันที่เขาไม่ได้อยากรู้แล้วทำให้เขาไม่สบายใจทุกวันนี้ที่เขาต้องทำความแบบยอมรับเราแล้วต้องคอยรับคำติชมจากทางบ้านและคนรอบๆข้างก็น่าจะพอแล้วพี่เลยว่าเรื่องพวกเนี้ยพี่อยากเก็บไว้เองดีกว่าพี่ไม่อยากเขามารับรู้เรื่องนี้เดี๋ยวเขาจะต้องมานั่งคิดนั่งเครียดอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรื่องนี้ทำแบบนี้มันก็อาจจะชี้โพรงว่าวัยรุ่นต่อไปก็ไม่ต้องบอกพ่อแม่ก็ได้แอบคบกันนะครับแต่รู้สึกว่าสุดท้ายก็แล้วแต่คู่ละกันแต่ว่าแต่ละคนก็คือดูว่ากาลเทศะของตัวเองตอนนั้นควรทำยังไงถ้าคิดว่าไว้ไลน์ตอนนั้นมันจะเหมาะสมอยู่ก็เลือกที่จะไว้ไลน์รู้สึกว่ามันไม่ผิดนะบางทีความสบายใจของพ่อแม่เราก็เป็นสิ่งสำคัญเราไม่อยากเห็นพ่อแม่เราเครียดเนาะแต่ถ้าสมมติเรามองรู้สึกว่าเราอยากจะเปิดเผยอยากจะให้พ่อแม่เรารู้หรือพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังแปลว่าตัวละครพักกปานไม่ต่างกับคนทั่วไปเลยที่พยายามจะสร้างความพร้อมของตัวเองพอตัวเองพร้อมเมื่อไหร่มั่นคงเมื่อไหร่พยายามจะหางานหากิจการศึกษาการงานสืบทอดกิจการคุณพ่อปลายพยายามจะทำให้ตัวเองมีฝีมือซื่อเสียงพอถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาพร้อมทุกอย่างแล้วพ่อแม่สบายใจแล้วเขาอาจจะกลับมาบอกว่าวันนี้เขายังคบกันอยู่นะอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็อยู่ที่เวลาของเขาสองคนว่าตัวละครเขาจะพร้อมเมื่อไหร่เรื่องนี้ไม่ได้บอกถึงบอกว่ามันเปิดช่องให้ทำภาคต่อได้ว่าในวันที่เขาพร้อมแล้วเขาจะเดินมาบอกพ่อแม่เขาว่าเขาคบกันมันยังไม่ได้เห็นฉากแบบนั้นมันเลยทำต่อได้รู้สึกว่าเพราะว่าแฮมก็ยังเรื่องนี้ก็อาจจะได้บอกว่าคนที่ยังเป็นแบบนี้คนที่เป็นชายหญิงถึงสังคมจะไม่ได้เปิดรับคุณหรือพ่อแม่ไม่เปิดรับคุณแต่คุณมีเวลาของมันคุณสามารถทำตัวเลยก็ได้เราหาทางออกได้ปรับตัวได้จะทำแบบพัดกับปานก็ได้คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่มันปรับตัวไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเดี๋ยววันนึงมันจะมีทางออกของมันเองแฮมรู้สึกว่าเขาเล่นแบบ3แบบนี้ค่อยๆซื้อเหล้ามาหยอดค่อยๆคือมันคือการซื้อของค่อยๆเข้าหายิ่งคนที่เกลียดกันมันก็ต้องทำแบบนี้ค่อยๆเข้าหากันและใช้เวลาแล้วสุดท้ายมันจะมีทางออกของมันแฮมรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเรื่องมันไม่ได้สอนแบบตรงๆแต่มันก็บอกแบบไกลๆว่าคุณทำได้หลายๆแบบแล้วชอบประโยชน์นั้นมากเลยที่บอกว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ในขณะเดียวกันโลกก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกแล้วคิดว่ามันโอเคที่ดีที่สุดแล้วไปข้างหน้าดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกเปลี่ยนเราไม่ได้เราก็เปลี่ยนโลกไม่ได้เหมือนกันใช่ทำให้ดีที่สุดพอไม่เป็นประโยชน์ของ EP ก่อนเนาะที่ลุงพูดในเรื่องของการดูแลโลกที่แบบว่าก็เก็บขยะแล้วมันจะหมดยังไงคนเดียวทำไปอย่างเงี้ยพี่ก็ตอนนั้นพี่ก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงฟอร์สเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้แต่พอดู EP นี้เข้าใจละมันคือแบบนั้นแหละเพราะจริงๆมันก็แบบนั้นจริงๆเพราะว่าทุกอย่างคือมันก็เหมือนเราลิขิตเองเรา drive ด้วยตัวเราเองเป็นชีวิตของเราแล้วก็ควรจะตัดสินใจเองโอเคครับดี complete คำว่าเรื่องนี้
เอาไปเลยสมมงนะครับผมก็ถ้าต่อแฮมก็น่าจะดีที่สุดใน 2021 นะเลยอ่ะถ้าเทียบไม่เอาทุกหมวดเลยนะเรื่องนี้ก็ดีสุด 2021 จริงๆแล้วก็ถ้าให้ดีแบบถ้าเทียบกับหมวดเนี้ยทั้งหมวดแฮมว่าก็ดีถูติดท็อปอ่ะหลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าตั้งแต่ปี 6-7 ปีที่ผ่านมาที่มีซีรีส์วายครับว่านี่ก็ติดท็อป1 ใน 3มาแน่ๆแหละเรื่องเนี้ยในหมวดวัยรุ่นนะลอมคอมเนาะนี่ตอนนี้ในใจถ้าพูดถึงก็จะมีเรื่องเนี้ยถ้าเป็นหมวดอีกหมวดนึงก็แปลรักอ่ะแปลรักก็ขึ้นหิ้งอีกหมวดนึงไปแล้วแปลรักพาร์ท 1ได้มาแปลรักพาร์ท 1ใช่ไม่ค่อยเท่าไหร่แปลรักพาร์ท 1คือขึ้นหิ้งในหมวดแบบดราม่าติกนิดนึงแต่เป็นดราม่าโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไปหมวดนั้นน่ะอ่ะโอเคครับขอบคุณแล้วกันนะครับที่อยู่กันมาตลอด12 EP ไปต่อกันอาทิตย์หน้าเรื่องใหม่ก็ดูเรื่องนี้จบก็ถ้ายังคิดถึงอยู่ก็ดูเรื่องนั้นอองชองเตแล้วก็ไปดูเรื่องอองชองเตต่อได้นะครับผมมาดูอองชองเตก็น่าสนใจคิดว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกความรักคนจนคนรวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นฉันอาจจะคิดเยอะไปแต่บางทีมันอาจจะตื้นๆก็ได้มีคนก็หัวเราะเราแล้วนะใช่ฉันก็เลยคิดว่ามันคงไม่ได้ขนาดนั้นมั้งมันคงเป็นอะไรที่ตื้นๆกว่านี้ไม่ฉันเลยคิดไม่ถึงอองชองเตฉันไปคิดถึงนู่นไงว่าแบบว่าหรือว่าจริงๆแล้วว่าเขาหลอกคนอื่นมาให้คนอื่นมาสวมรอยว่าเป็นอองชองเตใช่ป่ะแต่ทุกคนบอกว่าพี่คิดไปไกลมากแล้วเขาก็แค่แบบชอบแล้วก็เลยมาสวมรอยจริงๆเขาอาจจะเป็นผมยาวสวยแล้วมีคนมาชอบเองก็ได้แล้วก็ทุกคนก็สวมรอยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะแอบล็อกแอบชอบมานานแล้วแต่ก็รู้ว่าไม่เหมาะสมก็เลยหลอกไปอาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะแต่อาจจะเล่าเรื่องให้มันน่าสนใจเดี๋ยวรอดูน่าดูก็แต่กลัวว่าทุกคนยังอินกับเรื่องนี้อยู่จนลืมดูนั่นนะแต่จริงๆนะนักแสดงก็ถามว่าน่าสนใจหลายคนนะผู้ชาย6 คนนะพี่ยังไม่รู้ว่าใครตัวใหม่หมดเลยด้วยพี่ว่าคาแรคเตอร์แต่ละคนมันต้องโดดเด่นแล้วมันก็ต้องแข่งกันพี่เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนุกน่าสนใจน่าติดตามจริงโอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามกันตลอด12 EP เลยขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบด้วยนะครับกับ recap ของเรานะครับผมแล้วก็ช่วยกันแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามต่อกันในเรื่องหน้านะครับผมเรื่องนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์ของโอมและนนท์นะครับผมเดี๋ยวพี่แฮมก็จะนั่งหยิบขึ้นมา react ก็น่าสนแบบคอนเทนต์น่ารักของทาง JMTV เนาะเดี๋ยวจะหยิบขึ้นมา react นะครับเดี๋ยวคิดว่าน้องๆคงมีงานอีกรัวๆไปเรื่อยๆแล้วก็แฟนมีตแน่นอนเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันในแฟนมีตนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณนะครับรอให้มีภาค2หรือพาร์ทพิเศษเดี๋ยวมาเจอกันใหม่3 ตอน 5 ตอนก็มาเถอะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ขอบคุณจริงๆแล้วก็ฝากติดตามเราได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย